กเมืองไทยเด้อคนเปลี่ยนตั้งนานแล้วนี่ครับมันเริ่มทั้งสีแล้วนี่ชัดเลยโอ้เหลือเยอะเลย2 กระติกเลย พาเด้อนั่นน่ะกิน เอาแช่เบียร์เห็นแล้วลูกพอดีผมเห็นนะครับอยู่แถวนี้เด้ครับมีวันไหนวันจะมีไฟเนาะมีไฟส่องเหียดตั้งริมโพดเนาะพูดถึงเนาะ